แต่ตีนั่งหลังเบี่ยงเต่ากับยืงอำเภอไม่รู้เห็ดอะไรนะครับ มีแต่เซียนๆเท่านั้นที่เก็บเห็ดแต่ก็ไม่มีใครรู้จักเห็ดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปคัดเลือกมาเจอต้นพอพานยอยักษ์สระอูงองูแล้วครับผมไม่เคยสัมผัสเห็ดน้ำมันไหนบ้านจะนำบ้านละตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยไหลมานะครับฝนขาดช่วงไปช่วงหนึ่งครับตอนนี้เราเจอตะกรวดตัวหนึ่งครับมันโดดหนีผมไปครับนึกว่าจะลูกจระเข้นะครับซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าแห่งนี้ก็ยังมีสัตว์นะครับยังมีอยู่นะครับเชิญชมเชิญเที่ยวน้ำตกอลงกรณ์กันเถอะครับ ตอนนี้แต่ขอให้เที่ยวโดยเชิงอนุรักษ์นะครับตอนนี้เราสังเกตเห็นขยะเป็นจำนวนมากเลยนะครับมาเที่ยวก็เอาขยะที่ท่านถือมาเนี่ยกลับบ้านท่านด้วยนะครับสดชื่นครับยามเช้านะครับ
วันนี้นะครับที่น้ำตกอลงกรณ์นะครับบ้านขนานะครับอันนี้ก็คือเส้นทางของคนเก็บเห็ดนะครับเจอแม่ลิงหาทางลงไม่ได้นักท่องเที่ยวติดเถาวัลย์นี่ก็คือทีมหาเห็ดนะครับ นั่งได้